คุณใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ไหนกันที่คุณใช้มันถูกจริงหรือเปล่าวันนี้เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับสำหรับรถป้ายแดงแน่นอนว่าคุณต้องใช้น้ำมันเครื่องตามเบอร์ที่ผู้ผลิตแนะนำมาเพราะยังอยู่ในระยะรับประกันและการเข้าเช็คระยะที่ศูนย์นะครับส่วนมากมักจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะอยู่แล้วเพราะถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดอะไรก็จะอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันนั่นเองสังเกตว่ารถสมัยใหม่มักใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ต่ำเพื่อลดแรงเสียดทานและมีส่วนช่วยในการประหยัดน้ำมันมากขึ้นซึ่งการดูคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องนะครับมักจะมีหลายหลักเกณฑ์ขอเริ่มจากมาตรฐาน SAE หรือว่า Society of Automotive Engineering หรือที่เราคุ้นเคยกับเบอร์ 0W30 5W40 นั่นเองซึ่งเลขด้านหน้านะครับหมายถึงค่าความทนต่อความเย็นยิ่งเลขน้อยนะครับก็จะสามารถทนความเป็นไขในอุณหภูมิต่ำได้มากกว่าหมายถึงว่าน้ำมันเครื่องจะไม่แข็งตัวเมื่อเจออุณหภูมิที่ต่ำนั่นเองนะครับส่วนเลขด้านหลังเป็นเลขที่บ่งบอกถึงความหนืดนั่นเองยิ่งค่ามากก็ยิ่งหนืดมากแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับต้องเลือกให้เหมาะสมกับเครื่องยนต์ของคุณแล้วคราวนี้นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเครื่องยนต์เหมาะกับเบอร์ไหนเราขอยกตัวอย่างที่เป็นประเด็นกันนะครับรถที่เก่าแล้วต้องเพิ่มความหนืดของน้ำมันเครื่องเพื่อชดเชยกับค่าความสึกหรอของเครื่องยนต์ที่เราใช้งานมานะครับถึงแม้ว่ารถจะรุ่นเดียวกันวิ่งมาระยะทางเท่ากันแต่คำถามคือคุณจะรู้ได้ยังไงว่ารถของคุณสึกหรอเท่ากับรถคันอื่นจะแกะเครื่องมาวัดเคลียร์แลนซ์ก็ไม่น่าจะเหมาะเพราะเครื่องก็ยังไม่ได้พังแต่ก็มีวิธีสังเกตคร่าวๆเบื้องต้นนะครับเช่นถ้าระดับน้ำมันเครื่องลดลงเร็วกว่าเดิมอย่างไม่มีสาเหตุไม่มีการรั่วซึมก็อาจสันนิษฐานได้ว่าเครื่องยนต์เริ่มหลวมแล้วทีนี้น้ำมันเครื่องหายไปไหนคำว่าเครื่องหลวมหมายถึงส่วนต่างๆในเครื่องยนต์เริ่มสึกหรอนะครับเช่นลูกสูบกระบอกสูบอาจจะมีช่องว่างระหว่างกันเยอะทำให้น้ำมันเครื่องสามารถเล็ดลอดไปยังห้องเผาไหม้นะครับและเผาไหม้รวมกับน้ำมันออกไปทางท่อไอเสียนะครับและออกมาเป็นควันขาวนั่นเองแต่อาการควันขาวก็ไม่ได้บอกเสมอไปนะครับว่าเกิดจากเครื่องหลวมเพราะน้ำมันเครื่องสามารถรั่วออกมาได้มากมายตามส่วนต่างๆของเครื่องและออกทางท่อไอเสียได้เหมือนกันแต่เราจะขอยกเคสที่ง่ายที่สุดก่อนนะครับคือเคสเทอร์โบรั่วเมื่อเทอร์โบรั่วนะครับน้ำมันเครื่องที่เลี้ยงเทอร์โบก็จะออกทางโข่งหลังตามแรงดันของไอเสียและเมื่อเจอกับความร้อนเผาไหม้จนกลายเป็นควันขาวนั่นเองนอกจากควันขาวแล้วนะครับอาการที่สังเกตได้ก็มีอีกหลายประเด็นเช่นเสียงเครื่องยนต์ดังกว่าปกติเพราะค่าเคลียร์แลนซ์ของเครื่องยนต์เปลี่ยนไปจากเดิมทำให้การหล่อลื่นไม่สมบูรณ์แรงดันน้ำมันเครื่องตกและความร้อนขึ้นได้ง่ายก็เป็นอีกจุดสังเกตของอาการเครื่องหลวมครับแต่ที่สุดแล้วการเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเครื่องก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาของเครื่องยนต์หลวมแบบถูกต้อง 100% ถ้าต้องการความสมบูรณ์คุณจะต้องโอเวอร์ฮอลเครื่องให้ค่าเคลียร์แลนซ์คืนกลับมาอยู่ที่เกณฑ์ปกติและใช้น้ำมันเครื่องเบอร์ปกติก็จะดีที่สุดครับแต่ในความเป็นจริงก็ต้องยอมรับว่ามีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงสำหรับการโอเวอร์ฮอลเครื่องรวมกับสภาพรถที่นอกจากจะต้องทำเครื่องแล้วนะครับต้องทำช่วงล่างภายในที่สึกหรอมาถ้าทำใหม่ทั้งหมดก็อาจจะซื้อรถใหม่ได้อีกคันดังนั้นทางเลือกก็คือเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเครื่องซึ่งอาจจะเป็นวิธีที่เหมาะสมครับสังเกตว่าเราไม่ได้บอกว่าคุณควรเพิ่มเบอร์น้ำมันเครื่องไหมคุณต้องการเพิ่มเบอร์ขนาดไหนเพราะเราไม่สามารถบอกได้ครับเพราะรถแต่ละคันที่มาการใช้งานมันไม่เหมือนกันซึ่งไม่มีหลักการตายตัวว่ารถกี่กิโลจะต้องเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเครื่องนะครับทีนี้ความเหมาะสมก็แล้วแต่การตัดสินใจของผู้ใช้รถแล้วครับรถในสนามนะครับมักจะใช้น้ำมันเครื่องเบอร์หนืดแต่ในรถบ้านรถซิ่งหลายๆคันก็มีความเชื่อว่าถ้าขับซิ่งต้องใช้น้ำมันเครื่องเบอร์หนืดซึ่งในความเป็นจริงแล้วรถใช้งานรถซิ่งไม่ได้ขับแช่ตลอดเวลาแบบรถแข่งจึงไม่ได้จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเบอร์น้ำมันเครื่องครับยกเว้นแต่เครื่องซิ่งที่ประกอบใหม่ที่มีค่าเคลียร์แลนซ์ตามที่ช่างได้ออกแบบไว้ใช้กับน้ำมันเครื่องเบอร์หนืดครับสุดท้ายแล้วคุณภาพของน้ำมันเครื่องก็เป็นเรื่องที่ควรใส่ใจครับเพราะบางครั้งน้ำมันเครื่องเบอร์เดียวกันสเปคเดียวกันแต่คนละยี่ห้อก็ส่งผลไม่เหมือนกันนะครับไม่เช่นนั้นคงไม่มีน้ำมันเครื่องให้เลือกใช้หลายแบรนด์หลายยี่ห้อบางครั้งที่น้ำมันเครื่องหายเพราะว่าน้ำมันเครื่องทนความร้อนน้อยและระเหยออกไปมากแล้วถ้าเป็นน้ำมันเครื่องปลอมเราขอบอกเลยว่าเลิกคุยเลยครับเพราะเราไม่รู้อะไรเลยบางครั้งน้ำมันเครื่องปลอมก็ผลิตโดยไม่ได้มาตรฐานแต่ละขวดคุณภาพก็อาจจะไม่เหมือนกันและถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้คุณสมบัติที่เขาโฆษณาไว้ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือว่าเขียนไว้เท่านั้นครับอย่างน้อยการเลือกซื้อน้ำมันเครื่องนะครับก็ควรเลือกซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้มีความน่าเชื่อถือเพราะเราบอกได้เลยว่าน้ำมันเครื่องปลอมมันทำอันตรายให้กับเครื่องยนต์ของคุณได้มหาศาลรุนแรงสุดคือผ่าเครื่องซึ่งค่าใช้จ่ายพอๆกับวางเครื่องใหม่ได้เลยเรียกว่าเสียหายหนักกันเลยทีเดียวครับ
ฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าคุณเป็นคนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเองเมื่อถ่ายเสร็จแล้วนะครับอย่านำไปเทลงท่อระบายน้ำหรือว่าลงดินนะครับเพราะมันเป็นการเพิ่มมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมากทางที่ดีควรเก็บใส่ขวดไว้แล้วนำไปให้ที่อู่ที่เขามีถังเก็บนะครับเพราะเขาจะนำไปรวมและนำไปขายให้กับผู้ที่รับซื้อที่ไปทำประโยชน์ได้ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับความรู้การเลือกใช้น้ำมันเครื่องที่เรานำมาฝากกันถ้าใครชอบหรือตอนหน้าอยากให้เราทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ